วัสดีครับมาอยู่กับรายการสปาร์คทีเอ็มนะครับ ตอนนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟอีกแล้วนะครับโอ้โหวันนี้จะทำ3 คลิปรวดเลยเหรอเนี่ยโอ้ my god วันนี้ครับจะเป็นลิปโบสเอจีนะครับโอ้นี่คือเซิร์ฟหลักเลยนะครับไปเลย let's go เซิร์ฟฟูลตัดก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าตอนไหนได้ผมก็จะโอเคครับก็มาโตกันนะครับโอ้โหอุ้ยมันดันมาโอเคเราก็มาโปรโมทก่อนนะครับนี่คือเซิร์ฟต่างๆนี่คือเซิร์ฟหลักเลยก็ว่าได้อันแรกที่ผมก็อยากโปรโมทเซิร์ฟนี้อยู่แต่ยังไม่มีเวลาว่าวันนี้ขอมาสัก4 คลิปก่อนนะครับวันนี้จะเป็นสเปียร์อันนี้ก็จะเป็น survival mode อันนี้ก็คือ capture the fang นะครับโอ้เขามีเนี่ยเนาะที่เหลือคนมาดูเองนะครับนั่นคือมันเป็นที่เลือกสายนะครับคนยืนนิ่งๆนะครับหาห้องที่มันกำลังจะเริ่มโอเคมาแล้วครับโอ้ผมว่าจะไม่เข้าตรงกลางนะครับคนไทยเล่นเยอะนะเซิร์ฟเนี่ยเขาก็จะไม่เป็นเซิร์ฟของคนต่างประเทศแล้วผมว่าจะเป็นเซิร์ฟของคนไทยแล้วมั้งเอามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะตัดกันมานะครับโอเคครับมาแล้วครับตอนนี้ครับออกมาแล้วครับไปแล้วอุ้ยวิ่งไม่ทันแล้วใครน่าจะคุมกลางโอ้กองเอาของมาโอ้ทำไมผมไม่ได้เป็นสาย Assassin's Creed เลยเนี่ยอะไรปะน้องปันอย่ากวนพี่อัดคลิปอยู่ลดเสียงหน่อยโอเคครับตอนนี้เราก็มาไกลแล้วนะครับเรามาไกลแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอหาของก่อนนะครับเดี๋ยวจะกลับมาโอเคครับก็มากันต่อนะครับน้องตัวยุ่งจังเลยกวนผมของได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้ my god เพราะว่าผมแพ้นะได้ที่ 1ด้วยทุกครั้งเล่นก็น่าจะได้ที่ 1นะแล้วทำไมผมได้กางเกงเหล็กอาวุธผมหายไปไหนหมดโอ้เซ็งรถไอติมมาอยากกินพอดีเลยตอนนี้แล้วก็ไปเจอคนแล้วโอ้เขาเป็น VIP บวกด้วยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อตอนนี้เราก็จะสุ่มตีเขากันตบเขายังรัวๆเหมือนต่อยมวยเลยเอาเลยครับตบเขาตอนนี้ล่ะต้องตบเขายังรัวๆ VP ไม่เทพเลยนะมานี่ไปไหนโบขนาดผมใช้มือตบเขาแล้วเนี่ยแบบไม่โหลดอย่าให้ผมมีขวานนะ VP คนนี้ขอฝากไว้ก่อนนะวิ่งเร็วเกินไปแล้วนะฆ่ามันเพราะว่าของผมไปดีกว่าเดี๋ยวมันมาตีผมแปรเลยไม่เยอะโอ้ได้แล้วเนื้อประทานชีวิตแล้วก็เดินไปต่อเลยนะครับโอ้โหโอเคครับมาห้องสว่างเลยโอเคครับงั้นผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมคนที่ชอบนะครับขอให้กดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับมีปุ่มอะไรก็กดไปเถอะบ๊ายบายครับ